มาเอาคากูก็รถ EVP รถจักรยานไฟฟ้านะครับไม่ชุงผู้ปันแห้งค้าใจชามกูก็ค่ะเมื่อเดียวในค่าเฮาอยู่ที่ EVP รถไฟฟ้าสาขาเชียงใหม่นะครับกูก็ไว้ก็ละเสียมว่าค่ะสามารถสนใจรถไฟฟ้าไหนไว้ก็ของกูก็สามารถมาเลมาแอลมาชมที่ร้านไรค่ะกูก็ฝากถึงไว้ก็ของกูก็ค่ะมาเวมาเลมาด้วยมาซื้อไรค่ะยินดีครับตอนกูขยามค่ะรถมีหลายสีให้เลิกมีหลายรุ่นให้ด้วยค่ะอำว่าจะเป็น2ล้ออำว่าจะเป็น3ล้อ4ล้อก็มีค่ะอำนั้นก็ไว้ก็เขามีรถไว้อยู่เย้าใครปินแบตเตอรี่มันอำนั้นก็ใครปินเบียดเจ้าไหนอำนั้นแลขับขี่อำเมินเก่าเจ้านั้นไว้ก็เขาเอามาปั่นที่ร้านเฮาเสียกด้วยไรค่ะไม่ชงกูก็ค่ะ